ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่เกม Heartopia นะสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการตกแต่งคฤหาสน์สุดหรูของเรากันเลยดูภายนอกกันก่อนก็แล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่เราสร้างภายนอกเนาะก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเน้นตกแต่งภายในกันนั่นเองเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างแรกที่เราจะทำเลยนะก็คือทำการตกแต่งตัวอาคารนิดนึงโดยการที่เราจะเอาเสาค้ำสไตล์ยุโรปอันนี้เนี่ยมาลดระดับให้เป็นระดับที่ต่ำที่สุดเนาะแล้วก็เอาพงหญ้ามาวางได้เลยมันก็จะเป็นฟิลเหมือนกระถางแจกันประมาณนี้ถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำตัวกระถางดอกไม้ที่ระเบียงชั้น2กันซึ่งเราก็จะใช้พื้นแบบนี้เลยเนาะทาสีเพดานอะไรให้เรียบร้อยส่วนด้านพื้นด้านบนเนี่ยเราจะใช้เป็นพื้นหญ้านั่นเองนี่ได้ประมาณนี้ทีนี้เนี่ยเราจะทำตัวขอบกระถางกันโดยที่เราจะใช้ของแต่งผนังสไตล์ยุโรปเราก็จะเอาแปะไปกับตัวบ้านด้านหน้าสุดเลยนะแล้วก็ยืดออกมาแบบนี้นี่ก็คือสามารถทำตัวกระถางได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำบักอะไรพอดีโครงสร้างมันเอื้อมาแล้วนี่เหมือนคิดมาแต่จริงๆคือเพิ่งคิดได้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเนาะเล็งให้มันอยู่ประมาณกึ่งกลางแบบนี้เลยของตัวพื้นมันจะได้เป็นความหนากระถางที่โอเคเนาะโชว์ทั้งด้านบนด้านล่างด้วยนี่เลยนี่อันนี้เราก็ทำการแก้ให้มันกลางมากยิ่งขึ้นทีนี้เนี่ยเราก็ทำการเติมโคมไฟเข้าไปเนาะบอกเลยโคมไฟนี้ใช้คุ้มมากมันสว่างมากจริงๆเราก็จะทำการซ่อนโคมไฟพวกนี้ไว้ก่อนที่เราจะใส่บรรดาพุ่มไม้ดอกไม้ขั้นตอนนี้เนี่ยก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะแต่งกันได้ตามใจชอบจะเลือกใส่พุ่มไม้ดอกไม้อันไหนส่วนเราเนี่ยก็จะใช้เป็นพงหญ้ากับดอกไฮเดรเนียนั่นเองส่วนด้านล่างเนี่ยเราก็ทำการติดไฟเพดานเข้าไปเนาะเพิ่มความสว่างให้กับตัวบ้านของเรานั่นเองถัดมาเดี๋ยวเรามาทำด้านในกันเลยดีกว่าซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะตีเป็นพื้นติดไปใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเราคิดว่าเราอยากให้ชั้น1เนี่ยมันมีความแบบว่าโปร่งมากที่สุดเราก็เลยจะทุบพื้นออกเนาะทีนี้ก็ทำการปูพื้นชั้นล่างสุดก่อนเลยแล้วก็ใช้บันไดเตี้ยสไตล์ยุโรปเนี่ยมาทำเป็นทางเดินขึ้นไปเนาะเพราะว่าประตูทางเข้าบ้านเนี่ยมันจะอยู่ระดับที่สูงกว่าตัวพื้นของเราแต่ทีนี้เนี่ยเราก็มีไอเดียว่าอาจจะมีชั้นลอยสักนิดนึงทางด้านซ้ายของตัวบ้านเนาะก็เลยทำเตรียมไว้ก่อนสำหรับตรงบันไดขึ้นชั้น2เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราจะทำการรื้อแล้วก็แก้ใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะข้ามไปที่สเต็ปถัดไปเลยก็แล้วกันเนาะสเต็ปถัดมาเนี่ยเราก็จะทำการทาสีพื้นนั่นเองซึ่งเราก็เลือกใช้เป็นพื้นลายไม้ที่เป็นก้างปลาเนอะแล้วก็ทาเป็นสีขาวครีมแบบนี้ทีนี้เนี่ยตรงบริเวณโซนบันไดเราคิดว่าเราจะตีกำแพงปิดสักนิดนึงเนาะให้มันดูแบบว่าแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้นโดยเราก็จะใช้เป็นครึ่งกำแพงเลยดึงขึ้นมานี่แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวกำแพงเตี้ยเนี่ยปิดเก็บด้านบนสุดทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำการทาสีผนังของเรากันนั่นเอง มาถึงบริเวณโซนสุดพิเศษของเรากันแล้วนั่นก็คือโซนห้องนั่งเล่นนั่นเองซึ่งเราอยากจะทำเป็นฟิลแบบเตาผิงแล้วก็มีทีวีด้านบนเนาะเราก็จะใช้ตัวเตาผิงกลางแจ้งแสนอบอุ่นอันนี้เนี่ยมาวางด้วยกันเลยทั้งหมด2อันแบบนี้นะอันนี้เนี่ยได้มาจากพาสฤดูหนาวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้กำแพงเตี้ยเนี่ยตีปิดไว้ก่อนแล้วเราก็จะใช้จอฉายหนังขนาดใหญ่แบบนี้เลย
ปรับสีส่วนที่ 3 ให้เป็นสีดำๆเทาๆมันก็จะคล้ายๆจอทีวีอยู่นะทีนี้เนี่ยเราก็จะเอาตัวพื้นเนี่ยมาวางเป็นไกด์ไลน์ไว้ก่อนว่านั่นคือจะเป็นส่วนที่เราจะวางตัวจอทีวีเนาะทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำบั๊กนะเราก็จะกดเลือกไปที่การเลือกของหลายอันนะแล้วเราก็เลือกตัวเตาผิงของเราเลยทีนี้เนี่ยเราก็จะกดเลือกเคลื่อนที่ทั้งหมดแล้วก็เอาตัวเตาผิงเนี่ยไปฝากไว้บนฟ้าถัดมาเราก็จะทำการบังคับวางให้ตัวเตาผิงค้างอยู่บนฟ้านะด้วยการกดติ๊กถูกค้างไว้ลากขึ้นไปที่ปุ่มปรับมุมมองแล้วก็สแปมคลิกเลยสำหรับบน PC นะสำหรับบนมือถือเนี่ยก็คือกดปุ่มติ๊กถูกกับปุ่มปรับมุมมอง2ปุ่มนี้พร้อมกันนี้พอไม่มีเตาผิงแล้วเราก็สามารถลากพื้นมาเชื่อมกันแบบนี้ได้แล้วเราก็เอาจอฉายหนังขนาดใหญ่ของเราเนี่ยมาวางไว้ให้ชิดขอบที่สุดเลยเนาะทีนี้เนี่ยเราก็ทำการดึงตัวกำแพงเตี้ยขึ้นมาเลยเพื่อปิดด้านล่างของตัวจอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ปิดด้านบนของตัวจอด้วยหรือถ้าใครชอบอยากเก็บไว้ก็ได้เหมือนกันนะแต่ในกรณีของเราอยากเหลือไว้แค่ตรงบริเวณจอทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำการบั๊กเอาตัวจอออกไปก่อนเนาะเพื่อที่จะได้ทำการใช้เสาเนี่ยบังบริเวณช่องว่างที่เหลือระหว่างตัวจอกับกำแพงนั่นเองเสาที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นเสาค้ำอิฐอันนี้เลยเนาะแล้วเราก็จะวางไปทั้งหมด2เสาแบบนี้ข้างๆกันมันก็จะบังได้พอดีอยู่นี่เก็บให้ครบเลยประมาณนี้โอเคเรียบร้อยทำการทาสีตัวผนังด้านบนด้วยเลยเนาะเราก็จะใช้เป็นwallpaper ที่มันหรูๆแบบนี้เสร็จปุ๊บก็เอาเสาเข้ามุมสไตล์ยุโรปมาเก็บขอบด้านข้างเลยให้มันดูแบบมีความเข้ากันมากยิ่งขึ้นทีนี้เราก็จะทำการติดไฟเพดานเข้าไปด้วยจอทีวีของเราเนี่ยจะได้มีความสว่างมากยิ่งขึ้นเนาะพอทำเสร็จแล้วก็กดเซฟเนาะทีนี้ก็กดสำเร็จได้เลยแล้วตัวเตาผิงกับตัวจอของเราก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมนั่นเองนี่ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยทีนี้เราก็จะลบตัวกำแพงเตี้ย4ช่องตรงกลางอย่างนี้ออกเนาะเพื่อที่เราจะได้มองเห็นตัวเตาผิงของเราแล้วเราก็ทำการทาสีกำแพงด้วยสีอิฐแบบนี้เนาะละมุนแล้วก็ทำการเก็บขอบด้านข้างด้วยอย่างนี้ใช้กำแพงครึ่งกำแพงได้เลยมันก็จะพอดีกันแล้วทีนี้เราก็เอาตัวของแต่งผนังสไตล์ยุโรปมาเก็บขอบด้านบนด้วยอีก1ประมาณนี้เสร็จปุ๊บก็ใส่เสาเข้ามุมไปก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนี่ชะดาทีนี้เนี่ยเราก็อยากเพิ่มตัวกำแพงเตี้ยด้านบนอีกสักชั้นหนึ่งเนาะเพราะว่ามันยังมองเห็นตัวไฟของจอฉายหนังอยู่แล้วเราก็ทำการทาสีเป็นอิฐให้เรียบร้อยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เป็นไงสวยไหมจอยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดเปิดตัวเตาผิงด้วยนะมูดมันก็จะดีประมาณนี้เลยนี่เดินเข้าบ้านมาปุ๊บเจอจอทีวีแบบใหญ่บึ้มกลับมาในส่วนของบันไดที่จะพาขึ้นไปยังชั้น2ของตัวบ้านเนาะซึ่งถ้าทุกคนจำได้ก่อนอันนี้จะมีประตูที่ออกไปที่ระเบียงใช่ไหมแต่เราทำการลบเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนใจไม่เอาละมีระเบียงเยอะเกินบ้านนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถวางตัวบันไดได้ยาวๆแบบนี้เลยเราก็จะใช้เป็นบันไดเตี้ยสไตล์ยุโรปนั่นเองในส่วนของใต้บันไดเนี่ยเราก็คิดว่าจะทำเป็นโซนแบบตู้โชว์ของสะสมอะไรประมาณนั้นเล็กๆซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใครเดินผ่านแล้วเห็นไหมแต่ว่าในเรื่องของการเอาบ้านไปประเมินก็น่าจะดีอยู่นะอย่างน้อยก็ได้วางของสะสมซ่อนไว้ตรงนี้
ในส่วนของเพดานด้านบนที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือเราทำการ drop ฝ้าลงมา1กำแพงเตี้ยเนาะแล้วเราก็ทำการใส่ตัวบันไดที่เป็นพาสหน้าหนาวที่มันจะมีตัวเส้นเหมือนไฟ LED มาวางเรียงเป็นล้อมรอบกรอบแบบนี้เลยโอเคแล้วนี่ก็คือโซนโถงบันไดของเรานั่นเองแล้วก็เห็นไหมตรงช่องที่เราบอกว่า drop ฝ้ามาเราก็คือใส่บันไดตัวพาสหน้าหนาวแบบนี้เลยนี่เรียงกันแบบนี้พอมองจากด้านล่างเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเหมือนไฟเส้นๆสวยๆเนาะแต่จริงๆก็คือบันไดนั่นเองทีนี้เนี่ยพอเราติดตัวกระจกทางด้านข้างใช่ไหมของบันไดมันก็มองเห็นด้านใต้ด้วยเราก็เลยคิดว่าถ้าทำเป็นเหมือนสวนเล็กๆก็น่าจะดีก็เลยเอาบรรดาดอกไม้พุ่มไม้มาใส่เข้าไปแบบนี้เลยแล้วก็จะทำการซ่อนไฟเข้าไปด้วยใต้บันไดของเราเนี่ยก็จะดูสว่างมากยิ่งขึ้นไม่น่ากลัวเนาะแล้วก็ทำการทาสีพื้นเป็นสีพื้นหญ้าเลยทีนี้ก็เอาตัวบันไดของเราเนี่ยวางกลับเข้าไปเหมือนเดิมก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นี่มีความแบบสีเขียวเล็กๆซ่อนอยู่ทีนี้เนี่ยตรงขอบบริเวณตรงนี้เราก็ใช้ตัวเสาเข้ามุมเนาะใส่เข้าไปในส่วนของตัวกำแพงที่มันเชื่อมกับแปลงดอกไม้ของเราเนี่ยเราก็จะติดตัวกระจกเข้าไปแบบนี้เลยเพิ่มความแบบว่าโปร่งมากยิ่งขึ้นไปอีกทีนี้บริเวณตรงใต้บันไดเนี่ยเราทำการตีผนังขึ้นมาปิดเล็กๆเนาะเพื่อที่จะทำเป็นฟิลเหมือนห้องน้ำแขกชั้นล่างเราก็จะทำการใส่ประตูเข้าไปแบบนี้เลยถัดมาตรงนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามของทีวีเราจะทำเป็นโซนครัวนั่นเองเราก็จะใช้กำแพงเตี้ยตีขึ้นมาก่อนเนาะแล้วก็ตีพื้นปิดทีนี้เนี่ยเราจะใช้ตัวตู้ปลาขนาดกลางมาวางไว้ตรงกลางเลยเพิ่มแบบว่าความมีลูกเล่นมีอะไรมากยิ่งขึ้นให้กับครัวของเราทีนี้ด้านข้างเนี่ยมันจะยังเหลือช่องที่ไม่พอดีกันเนาะเราก็จะเอาตัวเสาไม้เนี่ยมาวางปิดเลยถัดมาเราจะทำการเก็บขอบด้านล่างด้วยเนาะโดยการที่เราจะดึงกำแพงเตี้ยขึ้นมาอีกระดับนึงแล้วก็ใช้ตัวของแต่งผนังเนี่ยดึงขึ้นมาที่ระดับกึ่งกลางแบบนี้แล้วก็ทำการลบผนังด้านบนออกไปได้เลยอันนี้ก็เป็นทริคที่ใช้อยู่เรื่อยๆใช้อยู่ประจำเนาะบอกเลยว่ามีประโยชน์สุดๆแล้วเราก็จะเอาตัวชั้นไม้ติดผนังเนี่ยมาวางสองข้างเลยบริเวณตรงด้านนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามกับตัวโถงบันไดของเราเนาะที่เราตีเป็นพื้นออกมาทั้งหมด2ช่องเนี่ยเราก็จะทำการตีเพิ่มอีกสักช่องหนึ่งเพราะเรารู้สึกว่ามันแคบไปหน่อยทีนี้เนี่ยเราก็จะทำการตีตัวกำแพงปิด3ช่องตรงนี้เนาะเพราะจะเป็นโซนที่เป็นบันไดขึ้นมาแล้วก็ทำการทาสีพื้นให้เรียบร้อยเราก็จะใช้เป็นโทนม่วงเลยทีนี้ตรงกำแพงที่เราตีเมื่อกี้นะก็เอาตัวหน้าต่างมาติดได้เลยนะด้วยความที่มันเป็นเครื่องกำแพง2อันเนี่ยมันจะขนาดพอดีกับตัวหน้าต่างบานเหล็กอันนั้นเลยทีนี้ด้านข้างโซนทีวีเนี่ยมันยังเหลือช่องอยู่2ช่องตรงนี้นะเราก็เลยคิดว่าเราจะทำเป็นโซนแบบตู้ปลาแบบทั้งโซนทั้งแถวนี้ไปเลยให้มันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการเราก็จะทำการตีพื้นปิด1ช่องล่างแล้วก็1ช่องบนเนาะใส่ตัวตู้ครัวสไตล์ทะเลเข้าไปแล้วเราก็เอาตัวตู้ปลาขนาดกลางเนี่ยมาวางได้เลยเสร็จปุ๊บก็สเต็ปเดิมเนาะด้านข้างเราจะใช้เสาแต่ว่าเพื่อความสว่างมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราจะวางตัวโคมไฟไว้ที่เสาด้านในเนาะแล้วก็ดึงตัวเสาด้านนอกให้มันสูงขึ้นมาปิดแบบนี้เวลามองแบบผ่านๆเผินๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อ่าทำแบบนี้กับชั้นบนด้วยเลยโอเคทีนี้เนี่ยตัวตู้แทงชั้นล่างเนี่ยมันเป็นสีดำเนาะมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เราก็เลยจะทำการตีตัวกำแพงเตี้ยปิดด้านล่างไว้แบบนี้แล้วก็ทำการทาสีโอเคก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราทำบั๊กไปก็คือทำการเอาหน้าต่างออกไปก่อนเนาะเพราะไม่งั้นเราจะวางตัวกำแพงเตี้ยไม่ได้เสร็จปุ๊บพอเราทาสีเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยทั้งชั้นบนชั้นล่างกดสำเร็จเพื่อเอาตัวหน้าต่างกลับมาแล้วเราก็จะได้โซนชั้นตู้ปลาแบบนี้ใส่บรรดาน้องๆเข้าไปก็นี่เลยน่ารักสุดๆถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาแต่งโซนห้องนั่งเล่นกันซึ่งโซฟาที่เราจะใช้ก็จะเป็นโซฟาแสนอบอุ่นเหมือนเดิมเลยคือเราชอบมากๆมันเข้ากับทุกบ้านจริงๆนะแล้วมันก็ดูแบบนุ่มนั่งสบายมากโอเคมาทำในส่วนของชั้นลอยกันเนอะซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือจะมีความกว้างทั้งหมด3ช่องเนอะขนาดเท่ากับตรงโซนตัวตู้ปลาเลยแล้วก็จะดึงกำแพงมาปิดแบบนี้นี่แล้วก็ลบส่วนเกินออกไปก่อนแล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะทำการเจาะช่องหน้าต่างเนอะแล้วเราก็จะเอาตัวกับครึ่งกำแพงเนี่ยมาวางไว้ให้มันเป็นฟิลเหมือนแบบหน้าต่างที่เปิดอยู่นี่แบบนี้เลยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำการทุบพื้นที่อยู่ด้านใต้ออกติดตัวหน้าต่างเต็มบานโลหะเข้าไปใส่ประตูซุ้มหินอันนี้เป็นทางเดินเข้ามาจากบริเวณประตูหลักหน้าบ้านด้วยแล้วเราก็เก็บขอบด้านล่างเนี่ยด้วยของแต่งผนังสไตล์ยุโรปเลยเป็นฟิลขอบหน้าต่างนั่นเองเราก็ทำการทุบตรงบริเวณกำแพงออกเนาะให้เหลือแต่ตรงที่เป็นช่องเปล่าๆก็จะออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้นี่เอาล่ะทีนี้เราก็มาทำการเก็บขอบหน้าต่างด้วยเหมือนกันใช้เสาเข้ามุมเหมือนเดิมเนาะเก็บแบบนี้เลยทั้ง4มุมนี่แล้วก็ความสูงเนี่ยของตัวเสาก็คือ4เนาะแล้วก็ด้านล่างของบริเวณชั้นลอยของเราเนี่ยเราก็จะทำเป็นที่นอนของน้องๆแมวน้องๆหมาเนาะนี่ตกแต่งไปตามชอบได้เลยนะทีนี้เราก็มาเริ่มทำบริเวณชั้น2ของเรากันเลยดีกว่าเนาะซึ่งเราก็ตีพื้นเป็นลายตารางไว้เพื่อให้ทุกคนสามารถนับช่องกันได้เนาะโดยที่เลเยอร์ของเราเนี่ยก็จะมีเป็นโซน
โซนพักด้านหน้านิดนึงแล้วก็จะเป็นโซนห้องนอนห้องแต่งตัวห้องน้ำขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะเพราะว่าอันนี้เราเป็นแบบว่าสร้างไปคิดไปมันก็เลยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยแต่เราก็จะโชว์ตอนที่มันแบบสำเร็จเสร็จสิ้นที่เป็นเลเยอร์ไฟนอลเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่อันนี้คือเลเยอร์ไฟนอลนะโอเคสำหรับบริเวณนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นกำแพงเตี้ยเรายกระดับขึ้นมาเพื่อที่จะวางเป็นตัวเตียงนั่นเองเราจะแบ่งโซนในห้องนอนเป็นโซนที่เป็นแบบเตียงนอนกับโซนที่ไว้นั่งทำงานอะไรประมาณนี้นี่แล้วก็ทำการตีพื้นให้เรียบร้อยได้เลยส่วนด้านหน้า2ช่องตรงนี้เราจะดันเข้าไปเพื่อที่จะได้ติดตัวบันไดเนาะวางตัวเตียงเป็นการกำหนดไซส์ขนาดให้เรียบร้อยแล้วเราก็เลยรู้ว่าโอเคมันใหญ่ไปก็เลยทำการลดไป1ช่องเนาะทีนี้ก็สามารถติดตัวบันได2อันแบบนี้ได้เลยตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นประตูเข้าไปยังโซนห้องน้ำนั่นเองห้องน้ำใหญ่มาก แต่ว่าสวยแน่นอนรับรองทีนี้เราก็จะทำการทาสีภายในห้องเลยตรงด้านบนที่เราใช้เป็นกำแพงเตี้ยเนี่ยเราก็จะใช้วอลเปเปอร์ที่มันหรูๆเก็บขอบเนาะแต่ว่าตรงด้านล่างเนี่ยเราก็จะใช้เป็นวอลเปเปอร์ที่เป็นลายดอกไม้สลับกับที่เป็นลายหินเพิ่มความแบบว่าโคซี่แล้วก็ธรรมชาติด้วยเรารู้สึกว่าถึงมันจะหรูแต่ว่าเราไม่อยากให้มันหรูแบบไม่โคซี่อ่ะยังอยากให้มันเป็นความหรูที่ยังมีความอบอุ่นอยู่ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้ตัวฉากกั้นไม้อันนี้เนาะมากั้นแทนที่จะเป็นกำแพงให้มันดูมีความแบบมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้ความโปร่งด้วยแล้วก็ตรงโซนที่เป็นประตูเข้ามายังห้องนอนเนี่ยเราจะกั้นเป็นส่วนหนึ่งให้มันเป็นฟิลแบบ pantry เนาะเป็นแบบไว้ชงชาชงกาแฟเล็กๆมีตู้เย็นไว้เก็บแบบขนมก็คือใช้ชีวิตอยู่ในห้องนอนนี้ได้เลยเนาะแต่ว่าจะไม่ได้มีเตาไม่ได้มีแบบว่าเป็นครัวจัดเต็มเนาะเราจะไม่ได้ทำอาหารกันในห้องนอนนะทุกคนจะเป็นแค่เป็นโซนแบบไว้ชงชาชงกาแฟเท่านั้นพอ สำหรับบริเวณนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นบ้านหรูทั้งทีเนาะก็อยากเปิดช่องให้มันได้วิวดีๆสักหน่อยเราก็เลยเลือกที่จะทุบหน้าต่างออกแล้วก็ทุบกำแพงออกด้วยเปลี่ยนเป็นกำแพงเตี้ยแบบนี้เนาะด้านล่างแล้วก็ในส่วนของด้านบนเนี่ยเดี๋ยวจริงๆเราจะลบออกเหมือนกันแล้วเราก็จะใช้ตัวของแต่งผนังสไตล์ยุโรปเนี่ยมาเก็บขอบด้านบนล่างเนาะให้มันเป็นฟิลคล้ายๆเหมือนขอบหน้าต่างแล้วเราก็จะเอาตัวพื้นเนี่ยมาใส่ไว้ด้วยทำเป็นฟิลเหมือนกระถางดอกไม้เวลามองออกไปเนี่ยเราก็จะมองเห็นตัวกระถางดอกไม้ของเราก่อนเสร็จปุ๊บก็มองเห็นเป็นวิวด้านหลังนั่นเองส่วนตรงขอบกระถางเนี่ยก็คือเป็นเทคนิคเดียวกับตัวกระถางด้านหน้าบ้านเลยเนาะทำเหมือนกันกับอีกฝั่งเลย
นี่ก็คือวิวที่เราจะได้นั่นเองโอ้โหสวยไหมทุกคนนี่คือด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ใช่ไหมเป็นทุ่งดอกไม้ ถ้าด้านหลังเป็นป่าเนี่ยก็จะได้เห็นน้ำตกนะก็คือสวยไม่แพ้กันเลยแต่เดี๋ยวเราก็ลุยแต่งห้องนอนกันต่อนะ เสร็จจากห้องนอนแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำที่ห้องน้ำกันต่อเนาะโดยที่เราจะเว้นไว้1ช่องตรงนี้เอาไว้ทำเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้าแล้วก็เป็นโซนแบบว่านั่งแต่งหน้านั่นเอง ตู้เสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวทีนี้เราจะมาทำบริเวณโซนที่เป็นแช่อ่างกันดีกว่าซึ่งมันก็จะตรงกับที่เราเจาะหน้าต่างไปเลยเนาะมันจะเป็นไซส์2ช่องตรงนี้ซึ่งเราก็ทาสีพื้นให้มันเป็นฟิลหินแล้วเราก็จะใช้กำแพงเตี้ยเนี่ยดึงขึ้นมาขณะที่เลยตัวหน้าต่างอันนี้เนาะพอใส่ตัวหน้าต่างนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถทุบกำแพงเตี้ยออกได้อันนี้ก็คือไม่ได้ใช้บล็อกอะไรเลยเนาะแล้วก็เพื่อเป็นการแบ่งโซนให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็เลือกใช้เป็นเสาเรียวไม้เอามาวางเรียงกันประมาณนี้เนาะให้มันดูมีการแบบเป็นแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้นสำหรับการแช่อ่างของเราแล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยเราจะยกขึ้นมา1ระดับกำแพงเตี้ยเนาะเพื่อที่จะใส่เป็นตู้อาบน้ำเข้าไปแล้วก็ทำการใส่บันไดเข้าไปด้วยนี่โอเคแล้วเราจะเหลือ1ช่องไว้นะทางด้านซ้ายเพื่อที่ว่าเราจะทำเป็นที่ใส่ชักโครกนั่นเองนี่ก็วางไปเลยพอดิบพอดีเป๊ะแล้วก็เราจะดึงตัวกำแพงเตี้ยขึ้นมาบังด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วยเนาะเพื่อแบบว่าให้ความเป็นส่วนตัวนิดนึงถึงแม้ว่าห้องน้ำนี้เราใช้คนเดียวก็ตามแต่ว่าเวลาเราแช่อ่างเวลามองมาเราก็ไม่อยากให้แบบเห็นตัวโถชักโครกใช่ไหมเราก็เลยทำการตีปิดล้อมแบบนี้เลยแล้วก็ติดตัวประตูซุ้มประตูเข้าไปสวยๆอย่าลืมติดไฟกันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวห้องน้ำมืด
ส่วนห้องนี้เนี่ยก็คือจะเป็นชั้นที่อยู่เหนือแปลงปลูกผักเนาะเราก็จะทำเป็นฟิลแบบห้องกิจกรรมสันทนาการอะไรอย่างนี้มาต่อจิ๊กซอว์เล่นๆก็จะเป็นห้องเล็กๆอบอุ่นประมาณนี้เลยห้องถัดมาที่เราลืมไปก็คือห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างนั่นเองนะทุกคนเราก็จะมาทำการตกแต่งเลยแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการตกแต่งภายในคฤหาสน์ของเรานะนี่เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเดินทัวร์บริเวณในบ้านกันดีกว่าก่อนเข้าในบ้านเนี่ยก็คือให้ดูคร่าวๆเนาะในบริเวณโซนเรือนแปลงผักเนี่ยเราก็ทำการทาสีผนังให้เรียบร้อยประมาณนี้เลยทุกคนสามารถตกแต่งผนังเพิ่มเติมได้ด้วยนะเพื่อเพิ่มดีเทลทีนี้เนี่ยเรามาเข้าสู่ตัวบ้านหลักกันเลยดีกว่านี่เข้ามาปุ๊บก็เจอกับกระถางดอกไม้แบบนี้แล้วก็จะมองเห็นโซนทีวีแล้วก็เตาผิงเนาะบริเวณชั้นนี้เนี่ยก็มีการตกแต่งเล็กๆน้อยๆมีตู้วางของเดี๋ยวเราลงไปที่ชั้น1กันดีกว่านี่อันนี้ก็คือโซนนั่งเล่นนั่นเองเป็นไงมูดดีไหมเราชอบที่แบบว่าได้เติมสีเขียวเข้าไปมากเลยถ้าบ้านไม่มีต้นไม้นี่มันจะทำไง โอเคด้านหลังโซนนั่งเล่นเนี่ยก็จะเป็นโซนครัวเนาะจะเป็นครัวเปิดประมาณนี้เลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแขกชั้น1จะเป็นแบบว่า powder room เนาะไม่ได้มีห้องอาบน้ำแล้วก็ถ้ามองขึ้นไปก็จะเห็นตัวฝ้าที่เรา drop ลงมานี่โอ้โหมีแชนเดเลียร์สวยงามไปทางฝั่งชั้นลอยบ้างด้านล่างชั้นลอยเนี่ยเราก็จะมีเป็นโซนสำหรับน้องหมาน้องแมวเล็กๆมุมนี้เนาะแล้วก็ด้านนี้ก็มีส่วนที่แบบว่าเป็นกิมมิคเล็กๆส่วนปลอมพอเดินขึ้นบันไดมาปึ๊บเราก็จะเข้าสู่ชั้นลอยของเราซึ่งจะเป็นโซนแบบเล่นดนตรีนั่นเองจินตนาการว่าแบบมีนักดนตรีมาเล่นระหว่างที่แบบจัดปาร์ตี้อยู่ในแบบโซนลิฟวิ่งด้านล่างก็คือแบบมูดดีนะโอเคถัดมาก็คือเราจะขึ้นชั้น2กันก็จะเจอกับโซนนั่งเล่นพักผ่อนมุมเล็กๆตรงนี้ที่แบบวิวสวยมากคือแบบชอบความที่ได้เห็นเต็มตาชัดๆแบบนี้เลิศเลยก็สามารถมานั่งเล่นตรงนี้ได้ด้วยก่อนที่จะเข้าห้องนอนอันนี้เนี่ยก็เดินเข้าห้องนอนมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเจอกับโซนเป็นแบบ pantry ครัวเล็กๆเนาะที่เอาไว้แบบชงกาแฟชงชาตอนแบบตื่นนอนหรืออะไรอย่างนี้ก็ทำการกั้นโซนให้เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาปุ๊บก็จะเจอเป็นโซนทำงานนั่นเองโต๊ะทำงานแบบนี้อันนี้ก็คือทางเดินไปยังระเบียงได้ประมาณนี้ส่วนบันไดตรงนี้เนี่ยก็คือจะพาไปยังโซนที่เป็นเตียงนอนนั่นเองเล็กๆเนาะไม่มีอะไรมากจัดแบบว่ามินิมอลสุดๆเพราะว่าของหมดแล้ว บ้านใหญ่ใช้ของเยอะมากทุกคนแล้วก็เดินมาตรงนี้ก็คือจะเข้าโซนห้องน้ำสุดอลังการของเรานั่นเองด้านขวาเนี่ยก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะเราจะเรียกโซนนี้ว่าเป็นฟิลแบบโซนแห้งละกันมีเอาไว้แต่งตัวแต่งหน้าใดมีแบบโซฟานั่งชิลๆแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนแช่อ่างซึ่งก็คือเปิดหน้าต่างเห็นวิวเต็มตาเหมือนกันรวมถึงมีระเบียงตรงนี้อีกด้วยโอ้โหคือนอนในนี้ได้เลยล่ะเรานอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังจะมีโซนที่เป็นชักโครกโซนอ่างล้างมือเนาะแล้วก็ถ้าขึ้นบันไดไปเนี่ยก็จะเป็นโซนฝักบัวเป็นตู้อาบน้ำแบบนี้นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดเนอะของห้องน้ำเราอันนี้ก็ห้องนอนซึ่งห้องนอนก็มีระเบียงที่ออกมาด้านหน้าบ้านได้ด้วยบอกแล้วว่าระเบียงเยอะจริงบ้านนี้ เอาล่ะและนี่ก็คือคฤหาสน์ฉบับเสร็จสมบูรณ์ของเรานั่นเองถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นบ้านแบบไหนฝากทุกคนติดตามรอชมกันด้วยนะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย